สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมฟรีไฟกันนั่นเองบอกเลยเรากำลังจะเข้ามาแล้วนะนี่เราเข้ามาแล้วฝั่งนู้นแรงแพทกับแรงโก2 คนแรงแพท2 คนฝั่งเราแรงแพทหมดเลยโอเคFirst blood. ทุกคนมันกระตุกอยากเชิญพี่ในฟรีไฟแอดมาได้แต่พี่เพื่อนเต็มพี่ต้องมาเพื่อนก่อนโอเคพี่ชื่อ GGTYKM นี่เดี๋ยวก่อนอ้าวตอบเฉยเลยมันมีคนยิงขึ้นได้เร็วเราจะเตะเพื่อนเปิดไมค์ด้วยทุกคน
อันนี้เขาแจกฟรีแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้แต่พรุ่งนี้พี่จะทำการแจกบัตรกรีนาเนาะชนะแล้วล่ะอีกเราค่ะได้ชนะแล้วโอเคพี่ซื้อปืนอันนี้เพราะว่ามันแรงลูกตะโขบสีมันด้วยนี่มีตะโขบมันมีตะโขบสีแถมโอเคทุกคนนั่นไงอยู่ในนี้ใช่ไหมมันอยู่ในนี้โอเคเข้าไปกันอุ้ยเราก็เหมือนจะได้ไอ้นั่นแล้วเนาะเอาไปทิ้งได้แล้วอะนี่ทุกคนอยากดูชุดที่ให้ดูตัวของผู้หญิงก็จะมีชุดประมาณนี้แล้วก็ผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบนี้แล้วก็หน้าเพชรจะมีเขาน้อยมากเลยแต่ชุดจะมีเยอะหน่อยอันนี้พี่ไม่มีนะน่าจะรับกับกันนี่เกมอยู่ตรงนี้ทุกคนตรงนั้นมันน่าจะน่ากลัวแน่เลยอะเราจะเล่นแบบ20ถุงกันนะคือปานกลางจะเอาแบบหรือเอาแบบฝันร้ายกันเลยอะถ้าฝันร้ายคือผีเดินเร็วมากจริงงั้นเราจะเอาแบบปานกลางปะนี่มากันต้องหา20ถุงเองง่ายๆไม่ยากข้าชนะมาแล้วนี่ไงอุ้ยทุกคนส่งถุงส่งถุง
ได้เอาไปตัดประตูชั้น3อุ้ยประตูไอ้นี่มันกระตุกอ่ะมันเดินไม่ได้อ่ะนี่เจอนี่โอเคนะตอนนี้ถึงชั้นล่างทุกคนเจอ1 ถุงเลยอ่ะเจอแค่ถุงเดียวอ่ะเจอ7 ถุงทุกคนน่ากลัวพี่ว่าผีมันน่าจะขึ้นมาน่ากลัวน่ากลัวมากจบไปแล้วกับเกม I The Hollow ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามและกดติดตาม Lazada ฟรีคูปองส่วนลด ฟรีค่าส่ง